สวัสดีค่ะเพื่อนๆบนโลกใบนี้ทุกคนวันนี้ปิ่นกินซุปหน่อไม้นะจ๊ะได้หน่อไม้มาจากร้านจีนข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะมาเด้อกินข้าวกันซุปหน่อไม้นะจ๊ะอร่อยมากทุกคนโหหอมใหญ่แอบมีเห็ด ไม่ได้กินนานมากนะซุปหน่อไม้พอได้กินข้าวเหนียวแล้วก็มีแรงนะทุกคน ข้าวเหนียวอิ่มท้องดีนะเวลาปิ่นไปทำงานโรงงานแต่ก่อนนะปิ่นพกข้าวเหนียวไปกินโรงงานที่ประเทศอังกฤษนะไม่ใช่ประเทศไทยนะทุกคนโรงงานประเทศอังกฤษปิ่นไปทำใช่ไหมถ้าปิ่นพกข้าวเหนียวไปกินแล้วมันจะมีแรงทำงานมันอยู่ท้องแต่บอกยาบ้านเราเนี่ยหวานดีนะ
ายบายทุกคนกระติบข้าวน้อยข้าแม่หิวจัด เพื่อมึงจักโดนเลย